นิยายสั้นแนวทะเลทราย เรื่อง รัศมีจันทรา ณ สนามฝึกซ้อมยิงปืนแห่งหนึ่ง มุกตา อาทิตย์หน้า ฉันจะลากลับบ้านต่างจังหวัดสัก2-3 วัน ฉันฝากเธอทำหน้าที่แทนฉันหน่อยนะ เคน บอดี้การ์ดหนุ่ม คุยกับคู่หูอย่างมุกตา บอดี้การ์ดสาว ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน ในระหว่างที่ทั้งสองนั่งพักดื่มน้ำที่สนามฝึกซ้อมยิงปืนของหน่วยงานหนึ่ง แต่ว่าอาทิตย์หน้า เจ้าชายอาดัมจะเสด็จมาประมูลเพชรสีชมพูนี่ นายจะพลาดงานนี้ได้ยังไง งานนี้สำคัญมากเลยนะ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าแม่ของฉันหรอก ฉันบอกกับแม่ว่าจะไปเยี่ยมท่านในวันเกิดอาทิตย์หน้านี้ อีกอย่างฉันก็ทำเรื่องลาพักร้อนไว้ล่วงหน้าแล้ว เธอไม่ต้องห่วงหรอก งานเนี้ยฉันยกให้เธอแล้วกัน แต่ว่าท่านเป็นเจ้าชายนะ ฉันเป็นผู้หญิงคงไม่เหมาะมั้ง นี่เราเป็นบอดี้การ์ดนะ ต้องรับได้ทุกสถานการณ์สิ กฎข้อนี้เธอก็รู้ดีนี่นา รู้ เอางั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันทำหน้าที่แทนนายเอง ฝากอวยพรคุณป้าด้วยนะ ขอให้ท่านแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆ ได้ ขอบใจนะ ทั้งสองคุยกันไป มือก็บรรจุกระสุนกันไปด้วย ก่อนจะลุกขึ้นไปฝึกซ้อมยิงปืนกันต่อ 7 วันหลังจากนั้น ณ โรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพมหานคร วันนี้มีงานเปิดประมูลเพชรสีชมพูเม็ดใหญ่ที่สุดในโลก งานนี้เจ้าชายอาดัมก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานนี้ด้วย มุกตาก็ได้ทำหน้าที่บอดี้การ์ดแทนเคนไทยเพื่อนร่วมงานที่บัดนี้เขาได้ลาพักร้อน3 วัน หญิงสาวร่างเล็กจึงได้ทำหน้าที่แทนอย่างเต็มความสามารถ แต่ทว่าเจ้าชายอาดัมกลับดูไม่มั่นใจเธอเท่าไหร่นัก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะเป็นคนของทางการไทยส่งมาอารักขาบอดี้การ์ดสาวร่างเล็กแต่ดูธรรมะทแมงผมรวบตึงไปไว้ด้านหลังในชุดสูทกางเกงขายาวสีกลมสวมแว่นตาดำเกี่ยวหูฟังเล็กๆสีขาวไว้ที่ข้างหูด้านขวามีอาวุธประจำกายเป็นปืนสั้นเหน็บไว้ใต้สูทสีกรมดำเดินนำหน้าบุคคลสำคัญใช้แขนกันผู้คนไว้ตลอดการเดินทางไม่ให้ใครเข้าใกล้บุคคลสำคัญนั้นได้เธอเป็นบอดี้การ์ดของไทยเพียงคนเดียวที่ได้ร่วมงานกับบอดี้การ์ดส่วนพระองค์อีกหลายคนเจ้าชายอาดัมนั้นเดินทางมาอย่างไม่เป็นทางการนักน้อยคนที่จะรู้ว่าพระองค์คือเจ้าชายเพราะดูจากการแต่งกายก็ไม่ได้หวือหวาไม่ต่างจากบรรดาเศรษฐีที่มาร่วมงานหลังจากได้ที่นั่งเรียบร้อยหน่วยอารักขาก็ยืนประจำที่ของตนตามจุดต่างๆส่วนมุกตาในฐานะเจ้าบ้านได้ยืนอารักขาห่างจากพระองค์ราว2 เมตรเห็นจะได้เธอดูจริงจังกับงานมากไม่พูดไม่จาสีหน้าเน่งขรึมชิคหนุ่มแอบมองมาที่เธอก็แอบขำทำไมต้องซีเรียสขนาดนั้นในขณะที่งานยังไม่เริ่มอย่างเป็นทางการเจ้าชายอาดัมก็หันไปเรียกบริการสาวมายืนใกล้ๆแล้วเอ่ยทักทายอย่างเป็นกันเองเพื่อให้เธอคลายกังวลเจ้าชื่ออะไรบอดี้การ์ดสาวก้มศีรษะลงเล็กน้อยก่อนจะตอบอย่างสุภาพดิฉันชื่อมกตาค่ะท่านมกตาชื่อเพราะดีนะฉันชื่ออาดัมนะรับทราบค่ะท่านอาดัมหญิงสาวก้มศีรษะเล็กน้อยเพื่อรับทราบตามมารยาททั้งที่เธอก็รู้ชื่อเจ้านายที่ต้องมาอารักขาอยู่ก่อนแล้วหลังจากสนทนาหญิงสาวในชุดสูทก็ทำทีจะเดินกลับไปยืนที่เดิมแต่ชิคหนุ่มกลับบอกให้เธอยืนอยู่ข้างๆบอดี้การ์ดสาวก็ทำตามโดยไม่ขัดข้องแล้วงานประมูลเพชรสีชมพูเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกก็เริ่มขึ้นการแข่งขันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและลุ้นตลอดเวลาบรรดามหาเศรษฐีต่างก็เสนอราคาแข่งกันไม่หยุดสุดท้ายจบที่ 1,000 ล้านงานนี้ผู้ที่ได้เพชรสีชมพูไปครอง
เขาก็คือเจ้าชายอาดัมเจ้าชายจากแดนทะเลทราย ทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับผู้ชนะอย่างกึกก้อง ไม่คิดว่าจะมีผู้ที่ให้ราคาสูงถึง1,000,000,000และบัดนี้เพชรสีชมพูก็ได้ถูกนำออกมาจากตู้นิรภัยที่เป็นกระจกใสและได้มาอยู่ในมือของผู้ชนะประมูลนั่นก็คือเจ้าชายอาดัมชิคหนุ่มผู้สง่างามจากดินแดนตะวันออกกลางทว่าท่ามกลางความยินดีนั้นก็ยังมีผู้ไม่หวังดีไม่แสดงตนกำลังจับจ้องไปที่เม็ดสีชมพูเม็ดงามด้วยความอยากกระหายพวกเขาก็คือโจรปล้นเพชรฝีมือฉกาจทำงานไม่เคยพลาดและงานนี้ก็ต้องไม่พลาดอีกเช่นเคยในขณะที่เจ้าชายอาดัมและบอดี้การ์ดเดินไปที่ลานจอดรถของ VIP ก็ได้มีไอ้โม่งชุดดำตรงเข้ามากระชากกระเป๋าจากมือของเจ้าชายอาดัมโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในซอกตึกบอดี้การ์ดสาวเห็นดังนั้นก็วิ่งตามไปทันทีและได้ต่อสู้กับคนร้ายอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีใครยอมใครแต่ในที่สุดคนร้ายก็ต้องยอมเพราะสู้ลีลาการต่อสู้ของเธอไม่ไหวจึงยอมปล่อยกระเป๋าใบเล็กลงกับพื้นในขณะที่หญิงสาวล็อกร่างไอ้โม่งนั้นเอาไว้อย่างแน่นซึ่งชิคหนุ่มและบอดี้การ์ดคนอื่นๆวิ่งไปถึงพอดีบอดี้การ์ดชายคนหนึ่งจึงก้มหยิบกระเป๋าใบนั้นขึ้นมาตรวจเช็คดูก็พบว่าเพชรยังอยู่จึงนำส่งคืนให้กับเจ้าชายของตนที่ยืนอกสั่นขวัญแขวนไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่ทันใดนั้นไอ้โม่งชุดดำก็ฉวยโอกาสสลัดตัวออกจากมือของบอดี้การ์ดสาวและหนีไปได้หญิงสาวทำท่าจะวิ่งไล่ตามแต่เจ้าชายห้ามเอาไว้เพราะเกรงจะเกิดอันตรายไม่ต้องตามคงไม่มีอะไรแล้วล่ะแต่ท่านคะดิฉันเกรงว่าพวกมันจะพาพวกย้อนกลับมาอีกนะคะไม่หรอกนะเจ้าดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าเราไปกันเถอะข้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอยากพักผ่อนแล้วล่ะแล้วเจ้าชายอาดัมก็เดินกลับไปที่รถตู้สีดำที่มีคนเปิดประตูรออยู่ก่อนแล้วโดยมีบอดี้การ์ด2 คนเดินขนาบข้างมุกตานั้นยังติดใจไอ้โม่งชุดดำเกรงว่าพวกมันจะย้อนกลับมาอีกแต่ก็ต้องยอมเดินตามเจ้าชายไปที่รถตู้แต่โดยดีเพราะมิอาจขัดคำสั่งได้รถตู้สีดำติดฟิล์มทึบมุ่งหน้าไปที่พัทยาทางนี้ชิคหนุ่มตั้งใจว่าหลังจากเสร็จงานประมูลแล้วจะไปพักผ่อนที่ชายทะเลซึ่งได้จองที่พักไว้เรียบร้อยแล้วเป็นบ้านพักตากอากาศริมทะเลมีสระว่ายน้ำส่วนตัวรายล้อมด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามซึ่งเป็นที่พักแบบสวนพระองค์จริงๆเฉพาะลูกค้า VIP เท่านั้นรถตู้สีดำแล่นไปตามเส้นทางเล็กๆเพื่อจะเข้าไปยังที่พักดังกล่าวแต่ทันใดนั้นสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างทางมาจอดขวางรถตู้เอาไว้และยิงกระหน่ำใส่รถตู้กันกระสุนดังกล่าวแบบไม่ยั้งแล้วหนึ่งในนั้นก็เปิดประตูรถตู้ออกมาเขาดึงร่างของชิคหนุ่มและบอดี้การ์ดสาวออกมาจากรถเพื่อเป็นตัวประกันตอนนั้นพวกคนร้ายได้ทำร้ายคนของชิคหนุ่มสลบไป2 คนแล้วรีบพาตัวทั้งสองหลบหนีเข้าไปในป่าอย่างทุลักทุเลก่อนที่หน่วยอารักขาคนอื่นๆจะตามมาสมทบอึดใจเดียวหน่วยอารักขาของเจ้าชายก็มาถึงแต่ไม่ทันการพวกมันได้พาเจ้าชายหลบหนีเข้าไปในป่าซะแล้วพบเพียงคนขับรถกับองครักษ์อีก2 คนนอนสลบอยู่ข้างรถพวกเขาจึงระดมพลออกตามหาเจ้าชายที่หายตัวเข้าไปในป่ากับบอดี้การ์ดสาวไทยคนนั้นอย่างเร่งด่วนโดยเรียกกำลังเสริมจากหน่วยงานของไทยมาช่วยค้นหาอีกแรงทางด้านไอ้โม่งชุดดำ3 คนก็ลากตัวเฉลยทั้งสองถูลู่ถูกังเข้าไปในป่าลึกโดยใช้ผ้าดำปิดตาและปิดปากเอาไว้ไม่ให้ส่งเสียงร้องและนำตัวทั้งสองไปทิ้งไว้กลางป่าใต้ต้นไม้ใหญ่ร่างใหญ่ของชายสูงศักดิ์ถูกทิ้งลงไปนั่งกองกับพื้นพร้อมกับร่างเล็กของบอดี้การ์ดประจำกายจน2 คนนั้นทั้งเจ็บและจุก
แต่ก็ร้องไม่ออกเพราะถูกปิดปากเอาไว้ พวกแกสองคนหาทางกลับออกไปเองแล้วกันนะพวกข้าไม่อยากทำอะไรแกทั้งสองไหนพวกข้าก็ได้ของที่ต้องการแล้วไปเว้ยพวกเราแล้วคนร้ายทั้ง3 คนก็เดินจากไปพร้อมกับกระเป๋าหนังสีดำใบเล็กที่ภายในบรรจุสิ่งของบางอย่างเอาไว้เมื่อเห็นว่าเงียบเสียงของคนร้ายแล้วคนทั้งสองก็ขยับร่างมาใกล้ๆกันโดยอัตโนมัติและหันหลังให้กันก่อนจะแก้เชือกที่ถูกมัดไพร่หลังให้แก่กันจากนั้นก็หันมาแก้ผ้าผูกตาและผ้าผูกปากของตนออกเฮ้อคิดว่าเราจะตายซะแล้วเจ้าเป็นยังไงบ้างคุณบอดี้การ์ดชีกหนุ่มหันไปถามบอดี้การ์ดสาวที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างอ่อนแรงดิฉันไม่เป็นไรเพคะฝ่าบาทพระองค์และเพคะเจ็บตรงไหนบ้างร่างกายเจ็บไม่เท่าไหร่แต่ข้าเสียดายเพชรสีชมพูเม็ดนั้นเพราะมันหายากมากเลยนะเจ้ารู้หรือเปล่าดิฉันขอประทานอภัยที่ไม่สามารถคุ้มครองเพชรเม็ดนั้นได้เพคะหญิงสาวคุกเข่าก้มศีรษะจรดพื้นตรงหน้าราชาเจ้าของเพชรเฮ้ยไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกเป็นความผิดของคนเลวต่างหากไม่เกี่ยวกับเจ้าทำดีที่สุดแล้วตอนนี้เรามาหาทางออกจากป่านี้กันดีกว่าชายหนุ่มลุกขึ้นยืนและมองไปรอบๆที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่เสียงนกร้องดังกึกก้องทั่วผืนป่าดูเหมือนว่าจุดนี้จะเป็นป่าลึกมากแม้กระทั่งทางเดินของนายพรานก็ไม่มีแล้วมุกตาก็ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆเธอจึงพาเจ้าชายอดัมเดินไปตามเสียงนั้นเพื่อหวังว่าจะมีน้ำดื่มและเจอทางออกแต่ยิ่งเดินก็ยิ่งลึกเข้าไปในป่าเพราะน้ำตกที่ว่านั้นอยู่ลึกเข้าไปอีกแต่ในที่สุดทั้งสองก็เดินไปถึงต้นเสียงนั้นนั่นก็คือน้ำตกขนาดใหญ่ที่สูงระฟ้าด้านล่างเป็นหาดทรายขาวละเอียดไม่ต่างจากชายทะเลชายหนุ่มทึ่งในความงามนี่มันคือสวรรค์บนดินชัดๆโอ้ Amazing มากๆข้าไม่เคยเห็นน้ำตกที่ไหนสวยงามแบบนี้มาก่อนเลยหญิงสาวส่งยิ้มให้เธอเองก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เมื่อเห็นชีกหนุ่มดูสดชื่นขึ้นเธอก็ใจชื้นแล้วเดินหาที่นั่งพักบริเวณโขดหินใหญ่ทำการก่อไฟด้วยกิ่งไม้และใบไม้แห้งจากนั้นก็ไปหาจับปลาบริเวณแอ่งน้ำเล็กๆของน้ำตกซึ่งที่นี่ปลาชุกชุมมากเพราะยังไม่เคยมีใครเข้ามาถึงส่วนเจ้าชายอาดัมก็ลงเล่นน้ำที่แอ่งน้ำใกล้ๆกับที่มกตาทำเป็นที่พักนั่นเองผ่านไป30 นาทีหญิงสาวก็หิ้วปลาหลายตัวเข้ามาท่านหิวหรือยังเพคะดิฉันได้ปลามาเยอะเลยเดี๋ยวดิฉันจะย่างให้รับประทานนะเพคะชายหนุ่มกระโจนขึ้นมาจากแอ่งน้ำเสื้อผ้าเปียกปอนไปทั้งชุดหญิงสาวเห็นดังนั้นก็เกรงว่าเจ้าชายจะเป็นไข้ได้เธอจึงถอดสูทให้กับชายหนุ่มได้นุ่งห่มแล้วให้เขานำเสื้อผ้าของตนมาอังไฟให้แห้งคราวหน้าท่านอย่าลงน้ำทั้งชุดนะคะเดี๋ยวปอดบวมได้หากไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนขอบใจเจ้ามากนะที่เสียสละสูตรตัวนี้ให้ข้าไม่เป็นไรค่ะดิฉันสวมเสื้อหลายชั้นหญิงสาวพูดไปก็ปิ้งปลาไปด้วยไม้ไผ่ที่เสียบลงบนตัวปลาถูกพลิกไปมาบนฐานไฟแดงๆส่งกลิ่นหอมกรุ่นชายหนุ่มที่นั่งอังเสื้อก็ต้องกลืนน้ำลายไปหลายอึกก่อนจะยื่นหน้ามาใกล้ๆเพื่อสูดดมเอากลิ่นที่หอมหวนชวนรับประทานมันกินได้หรือยังข้าหิวแล้วอ๋อกินได้แล้วค่ะนี่ค่ะตัวนี้สุกแล้วหญิงสาวยื่นปลาดุกย่างที่สุกจนหนังเหลืองกรอบน่ารับประทานให้กับชายหนุ่มตรงหน้าเขารับปลาย่างตัวนั้นไปนั่งกินอย่างอร่อยในคืนนั้นทั้งสองจึงได้นอนพักค้างคืนบริเวณน้ำตกแห่งนั้นโดยที่มุกตาก็คอยอารักขาเจ้าชายทั้งคืนไม่ยอมนอน
แต่ในที่สุดร่างกายก็รับไม่ไหวเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวชิคหนุ่มรีตาแอบมองหญิงสาวในขณะที่ดวงตาคู่สวยกำลังหลับตาพริ้มเธอนี่ก็สวยเหมือนกันนะเขาพึมพำออกมาและร่างเล็กก็ขยับไปมาชายหนุ่มรีบหลับตาลงทั้งสองนอนหลับอยู่ข้างกองไฟจนถึงเช้าเสียงนกเจี้ยแจ้วแสงแดดรำไรสาดส่องผ่านใบไม้ลงมายังพื้นดินกระทบดวงตาของคนทั้งสองดวงตาสองคู่ค่อยๆเปิดเปลือกตาพร้อมๆกันก่อนที่หญิงสาวจะสะดุ้งสุดตัวเมื่อรู้ว่าศีรษะของเธอกำลังนอนหนุนแขนใหญ่ของเจ้าชายต่างแดนอุ๊ยขอโทษเพคะคือดิฉันไม่รู้ตัวเลยไม่เป็นไรหรอกข้าชอบท่านว่าอะไรนะคะอ๋อคือข้าหมายถึงข้าชอบธรรมชาติแถวนี้จังไม่มีอะไรงั้นเหรอคะทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนเรียกพวกเขาอยู่ไกลๆมุกตาพยายามเงี่ยหูฟังเพื่อให้แน่ใจจนเธอแน่ใจว่าเสียงนั้นคือเสียงของคนที่จะมาช่วยพวกเขาร่างเล็กลุกขึ้นพรวดสองมือยกขึ้นมาป้องปากก่อนจะตะโกนกลับออกไปด้วยเสียงที่แหลมดังฟังชัดยูฮูพวกเราอยู่ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะทั้งสองดีใจมากในที่สุดก็มีคนมาช่วยแล้วท่านคะมีคนมาช่วยเราแล้วค่ะเรารีบเตรียมตัวกันเถอะค่ะทั้งสองลุกไปล้างหน้าล้างตาตักน้ำมาดับไฟที่ยังมอดไม่หมดไม่นานต่อจากนั้นกลุ่มองครักษ์และเจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาถึงและได้ช่วยทั้งสองออกมาจากป่าอย่างปลอดภัยเมื่อถึงสถานีตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแต่ในระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังเดินไปที่รถยนต์ส่วนตัวก็มีเสียงหญิงสาวตะโกนเรียกเบาๆจากด้านหลังท่านคะท่านลืมของค่ะชิคหนุ่มหันมามองพร้อมองครักษ์พบใบหน้ายิ้มละไมของมุกตาในมือถือกล่องสีดำเล็กๆใบหนึ่งยื่นส่งให้กับเจ้าชายต่างแดนชายหนุ่มทำหน้าชงนเพราะมันคือกล่องเพชรสีชมพูที่ถูกขโมยไปแล้วตอนนี้มันมาอยู่ในมือของบริการสาวคนนี้ได้อย่างไรนี่มันกล่องเพชรของข้านี่แล้วมันมาอยู่ที่เจ้าได้อย่างไรองครักษ์รับกล่องนั้นจากมือของมุกตาไปเปิดดูก่อนจะพบว่าข้างในบรรจุเพชรสีชมพูเม็ดนั้นเอาไว้และยังเป็นของจริงอีกด้วยเพราะมีตราประทับและใบรับรองอยู่ครบฝ่าบาทของจริงขอรับชิคหนุ่มยิ้มอย่างพอใจและไม่คิดว่าจะได้มันกลับคืนมาแบบไม่คาดฝันเจ้าชายอาดัมจึงสอบถามกับมุกตาว่าเหตุใดเพชรเม็ดนี้จึงไปอยู่ในมือของเธอได้หญิงสาวจึงเล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่าเธอได้สับเปลี่ยนกล่องเพชรนั้นกับก้อนหินให้กับคนร้ายไปในช่วงชุลมุนและได้นำกล่องใบนั้นใส่ไปไว้ในช่องลับข้างประตูรถตู้คันดังกล่าวรถตู้กันกระสุนของเรามีช่องลับทุกมุมครับท่านหัวหน้าหน่วยของมุกตาอย่างภาคภูมิใจกับลูกน้องสาวที่มีไหวพริบดีตามที่เคยได้ฝึกฝนมาชิคหนุ่มพอใจกับการทำงานของหน่วยอารักขาของไทยและเขายังสัญญาว่าจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกแน่นอนข้าขอบใจเจ้ามากนะมุกตาข้าจะจดจำชื่อนี้เอาไว้ในใจของข้าเลยหญิงสาวโค้งคำนับอย่างสุภาพด้วยความยินดีค่ะท่านแล้วเจ้าชายอาดัมและคณะก็ได้เดินทางกลับประเทศด้วยเครื่องบินส่วนตัวโดยมีหน่วยอารักขาของไทยรวมถึงมุกตาไปส่งถึงสนามบินเจ้าชายอาดัมโบกมือลาทุกคนในขณะที่เครื่องบินกำลังลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้ามุกตามองตามเครื่องบินลำนั้นจนลับตาเธอยิ้มอย่างภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ของบอดี้การ์ดได้อย่างสมบูรณ์ทางด้านเจ้าชายต่างแดนก็ยิ้มไม่หุบ
จนคนข้างๆต้องสะกิดฝ่าบาทมีอะไรในใจหรือพระเจ้าค่ะอ๋อเปล่านี่ข้าจะนอนแหละเจ้าห้ามมากวนข้าอีกล่ะชายหนุ่มรีบเอนกายนอนแก้เก้อไม่กล้าบอกว่าตนเพ้อถึงบอดี้การ์ดสาวคนนั้นต่างหาก2 วันต่อมาเป็นไงยายมุกงานที่ฉันฝากฝังลุล่วงไปด้วยดีไหมเคนไทยถามโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นถูกปิดเป็นความลับเคนไทยจึงไม่รู้เรื่องใดๆพอกลับจากต่างจังหวัดจึงถามไถ่เพื่อนสาวตามปกติทางด้านเพื่อนสาวเห็นเขาไม่รู้เรื่องก็ปล่อยเลยตามเลยก็ปกตินะไม่มีอะไรฉันไปกินข้าวก่อนนะไปกินด้วยกันไหมไม่อ่ะฉันนัดแฟนเอาไว้เดี๋ยวไปกินข้าวกับเธองั้นก็ตามใจฉันไปก่อนนะมุกตากินข้าวไปใจก็ลอยไปนานๆจะตักข้าวใส่ปากทีเพราะใจลอยไปถึงชายหนุ่มรูปงามชาวอาหรับคนนั้นแม้หนวดเขาจะเฟิร์มแต่ดูเท่ไม่เบาถ้าใครได้เป็นแฟนคงจะกระจี้หน้าดูมุกตามุกตาเสียงเรียกดังๆดังขึ้นข้างๆหูจนด่างเล็กต้องสะดุ้งโยงขาป้ามุกตกใจหมดเลยก็ป้าเรียกเราตั้งนานมัวแต่ใจลอยไปถึงใครกันฮะป้าบอกว่าวันเนี้ยจะจ่ายหรือจะเชื่อคะจ่ายสดสิคะป้านี่ค่ะรวมของเก่าด้วยนะคะอ้อแล้วก็ไม่ต้องทอนนะคะทิปแหมวันนี้ทำไมใจดีจังล่ะคะได้เบี้ยเลี้ยงเยอะหรือไงขอบใจมากนะป้าแม่ค้ารีบเก็บแบงค์สีเทาใส่กระเป๋าเพราะกลัวว่ามุกตาจะทวงคืนแต่หลังจากคิดบัญชีย้อนหลังดูแล้วก็พบว่ามันพอดีกับหนี้ที่มุกตาค้างเอาไว้ยังคงเหลือทิปให้5 บาทเท่านั้นทำให้ป้าแม่ค้าเบ๊ะปากมองบนก่อนจะเดินเข้าไปทำอาหารต่อในครัวหลังจากที่เจ้าชายอาดัมกลับประเทศไปแล้วมุกตาก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เขาจะมาเที่ยวเมืองไทยอีกแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรยังคงทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งดังเดิมเพราะคิดไปก็เปล่าประโยชน์เธอกับเขามันคนละชั้นกันทางด้านราชาอาดัมที่มีพระชายาถึง2 พระองค์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากยังคงปฏิบัติราชกิจตามปกติเฉกเช่นทุกวันที่ผ่านมาโดยมีชายาทั้ง2คอยเอาอกเอาใจอยู่ไม่ห่างแต่ก็นั่นแหละไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็ย่อมอยากเป็นที่1กันทั้งนั้นแม้ภายนอกจะดูรักใคร่กลมเกลียวกันแต่ภายในนั้นต่างก็คิดแผนที่จะแย่งคนรักมาเป็นของตนเองแต่เพียงผู้เดียวราชาอาดัมมีชายา2 พระองค์นามว่าอัศมากับฟาริดาแต่ยังไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดขึ้นเป็นราชินีของพระองค์เนื่องจากพระองค์เห็นว่าชายาทั้ง2นั้นดูยังไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนชิคหนุ่มก็มองออกว่าหากแต่งตั้งคนใดคนหนึ่งอีกคนต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนพระองค์จึงไม่คิดแต่งตั้งราชินีในตอนนี้วันนี้ราชาอาดัมนึกอยากไปล่าเนื้อที่ป่าแห่งหนึ่งเปตานองครักษ์คนสนิทเคยบอกว่ามีสัตว์ชุกชุมมากชิคหนุ่มนั้นชอบล่าสัตว์อยู่แล้วจึงไม่รอช้าหลังจากเสร็จภารกิจประจำวันพระองค์ก็ได้ขี่ม้าตัวโปรดพร้อมทหารอีกหลายนายเพื่อเข้าไปในป่าที่อุดมสมบูรณ์มีสัตว์มากมายหลายชนิดเช่นกวางเก้งซึ่งการเข้าป่าทุกครั้งจำเป็นจะต้องค้างคืนในป่าเพราะสัตว์บางชนิดหากินในช่วงกลางคืนทหารติดตามจึงหาที่เหมาะสำหรับตั้งแคมป์ในคืนนี้ซึ่งแน่นอนการตั้งแคมป์จะต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำซึ่งนั่นก็คือน้ำตกเล็กๆของป่าแห่งนี้ที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวพ่อครัวได้จัดเตรียมอาหารสำหรับค่ำคืนนี้ไว้เรียบร้อยและยังได้ก่อกองไฟคลายหนาวเพราะยามค่ำคืนแบบนี้อากาศจะหนาวมากต่างจากในช่วงกลางวันที่ร้อนระอุแ
ทำให้ชิคหนุ่มคิดถึงหญิงสาวคนนั้นขึ้นมาพระองค์แอบยิ้มอยู่คนเดียวเปตาลองครักษ์คนสนิทเห็นดังนั้นก็เอ่ยถามเจ้าเหนือหัวพระองค์ทรงอารมณ์ดีเรื่องอันใดหรือพระเจ้าค่ะข้าก็คิดถึงเก้งตัวใหญ่ๆที่ข้าจะต้องออกล่าคืนนี้นะสิเปตาลเจ้าก็ถามแปลกๆพระองค์เฉยเฉยไปอย่างนั้นเพราะไม่อยากให้เปตาลรู้ความจริงระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ทหารนายหนึ่งก็รีบเข้ามาแจ้งว่าได้เวลาออกล่าสัตว์แล้วชิคหนุ่มและเปตาลจึงรีบลุกเตรียมอุปกรณ์สำหรับล่าสัตว์เช่นธนูและปืนยาวก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนหลังม้าอย่างคล่องแคล่วแล้วทุกคนก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่าลึกว่ากันว่ามีสัตว์ชุกชุมมากในช่วงกลางคืนในขณะที่พระตำหนักของชายาอัศมาซึ่งเป็นพระชายาเอกคืนนี้นางได้ออกมารับลมที่ระเบียงห้องโดยปกติแล้วห้องนี้จะไม่ค่อยเปิดใช้เท่าไหร่เพราะทิวทัศน์ด้านหลังไม่ค่อยสวยงามมากนักแต่เนื่องจากคืนนี้อากาศค่อนข้างหนาวเย็นชายาอัศมาจึงอยากออกมาสัมผัสลมเย็นๆหลังจากที่ช่วงกลางวันค่อนข้างร้อนแต่แล้วนางก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นเงาใครบางคนตะคุ่มที่ด้านหลังพระตำหนักชายาอัศมาจึงสั่งให้คนติดตามดับเทียนที่ถืออยู่ในมือเพื่อจะแอบส่องว่าใครกันที่มาทำลับๆล่อๆอยู่ที่ประตูหลังยามวิกาลเช่นนี้ครู่หนึ่งก็มีใครคนหนึ่งเดินออกไปพบดูจากลักษณะท่าทางการเดินน่าจะเป็นผู้หญิงแต่ตอนนั้นเขาได้ปิดบังใบหน้ารวมถึงคลุมศีรษะอย่างมิดชิดนางจึงไม่รู้ว่าหญิงผู้นั้นเป็นใครกันแน่ชายาอัศมาจึงได้แอบย่องตามลงไปเพื่อดูให้แน่ใจว่าใครกันที่บังอาจมาทำลับๆล่อๆโดยไม่เกรงกลัวอาญาแต่แล้วนางก็ต้องตกตะลึงเบิกตาโพลงสองมือยกขึ้นมาปิดปากตนเองเอาไว้เพราะภาพที่เห็นคือชายาฟาริดากำลังพลอดรักกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งอย่างดูดดื่มนางและคนติดตามเห็นเต็มตาเนื่องจากชายาฟาริดาได้ทำการถอดผ้าคลุมหน้าออกบรรจงจูบอย่างดูดดื่มกับชายคนนั้นชายาอัศมายังไม่บอกเรื่องนี้กับสวามีจนกว่าจะแน่ใจว่าพระนางฟาริดาไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวและมันก็จริงตามที่คิดไว้เพราะทุกครั้งที่ชิคหนุ่มออกไปว่าราชการที่ต่างแดนชายาฟาริดานั้นก็มักจะนัดพบกับชายชู้เป็นประจำและในที่สุดชายาอัศนาก็ได้บอกเรื่องนี้กับราชาอาดัมสวามีซึ่งพระองค์ฟังแล้วก็รู้สึกเฉยๆไม่มีทีท่าใดๆเพียงแต่รับทราบเท่านั้นทางนี้ก็เพราะว่าพระองค์มิได้มีใจให้กับชายาฟาริดาตั้งแต่แรกแล้วทำให้ชายาอัศนานั้นรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเหตุใดพระองค์ถึงได้ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเพคะพระองค์ควรปลดพระนางออกจากตำแหน่งชายาด้วยซ้ำหม่อมฉันไม่เข้าใจเพคะก็ไม่มีอะไรนี่หากนางพอใจเช่นนั้นเราก็คงต้องปล่อยนางไปจะไปฝืนความรู้สึกของนางทำไมกันเล่าข้าขอตัวก่อนเมื่อได้ยินสวามีพูดแบบนั้นนางก็ถึงกับกระทืบเท้าและกรีดออกมาดังๆเรื่องของความรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมได้ข้าเองก็รู้สึกไม่ต่างจากนางเช่นกันถ้าเช่นนั้นข้าก็จะทำอย่างที่นางทำเช่นกันเสด็จพี่ก็อย่ามาว่าหม่อมฉันนะเพคะชายาอัศนาซึ่งเป็นชายาเอกก็ไม่เคยได้รับการเอาใจใส่เท่าที่ควรเช่นเดียวกับชายาฟาริดาทั้งนี้ก็เพราะว่านางทั้งสองถูกพระบิดาจัดหามาให้โดยที่พระองค์มิได้เต็มใจนั่นเองแต่บัดนี้คนที่พระองค์รู้สึกดีด้วยมีอยู่เพียงคนเดียวนั่นก็คือบอดี้การ์ดสาวชาวไทยคนนั้นความรักของพระองค์จึงลุ่มๆดอนๆมาตลอดหลังจากที่ชิคหนุ่ม
กลับจากไปประมูลเพชรสีชมพูที่เมืองไทยพระองค์ก็ไม่ได้เข้าหาพระชายาทั้งสองเลยได้แต่ออกไปว่าราชการว่างๆก็เข้าป่าล่าสัตว์ทำให้ชายาทั้งสองต้องเปล่าเปลี่ยวแอบคบหาชายอื่นอยู่บ่อยครั้งโดยที่ราชาอาดัมก็รู้มาตลอดแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจและไม่ได้สนใจจนในที่สุดชายาทั้งสองก็ขอลาออกจากตำแหน่งและกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของตนกับผู้ชายคนใหม่ราชาอาดัมจึงกลับมาครองโสดอีกครั้งและพระองค์จะไม่ยอมรักผู้หญิงคนไหนเข้ามาเป็นชายาอีกหากพระองค์ไม่ยินยอมและเลือกด้วยตนเอง1 ปีต่อมาเปตานข้าอยากไปเที่ยวเมืองไทยเจ้าไปกับข้านะได้ขอรับจะไปเมื่อไหร่ขอรับอีก2 วันข้างหน้าเจ้าไปเตรียมตัวไว้นะข้าจะไปพักสัก7 วันขอรับฝ่าบาทเปตานองครักษ์คนสนิทจัดเตรียมกระเป๋าเดินทางพร้อมของใช้ส่วนตัวของเจ้านายไว้เรียบร้อยเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางได้ทุกเมื่อและเมื่อถึงวันเดินทางพระองค์ก็ได้เดินทางด้วยสายการบินพาณิชย์และมาแบบสามัญชนไม่ต้องมีใครมารอต้อนรับหรืออารักขาแต่คนที่ชายหนุ่มต้องการพบก่อนใครนั่นก็คือมุกตาเปตานจึงได้ติดต่อไปที่หน่วยอารักขาต้นสังกัดของมุกตาทันทีที่หน่วยอารักขาพิเศษมุกเธอไปอารักขาแขกคนสำคัญแทนฉันทีนะฉันมีนัดกับแฟนน่ะอะไรกันเคนหน้าที่นายก็ไปสิแต่แขกคนเนี้ยเขาต้องการให้เธอไปทำหน้าที่นะใครทำก็เหมือนกันนั่นแหละเคนไม่เหมือนครับเสียงหล่อนุ่มและสุขุมดังมาจากด้านหลังเคนไทยจึงปลีกตัวออกไปปล่อยให้แขกคนสำคัญคุยกับเพื่อนสาวหญิงสาวหันมาตามเสียงนั้นแล้วเธอก็ต้องตกตะลึงเมื่อเจ้าของเสียงนั้นคือเจ้าชายอาดัมคนที่เธอเคยทำหน้าที่อารักขาเมื่อ1 ปีก่อนท่านชายอาดัมร่างเล็กรีบโค้งคำนับแต่เจ้าชายอาดัมจับไหล่2 ข้างของเธอเอาไว้ไม่ต้องมีพิธีรีตองมากหรอกข้ามาแบบส่วนตัวพระองค์หมายถึงตอนนี้พระองค์มาแบบสามัญชนนั่งเครื่องบินโดยสารเหมือนคนทั่วไปและอยากมาหาเธอโดยเฉพาะหญิงสาวดีใจจนเนื้อเต้นนี่เธอฝันไปหรือเปล่าที่จู่ๆก็มีพระราชาต้องการบินมาหาเธอโดยตรงเจ้าชายอาดัมได้ให้เธอพาเที่ยวทั่วกรุงอย่างเป็นกันเองและทรงมีความสุขมากที่ได้อยู่กับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ทั้งเก่งและแข็งแกร่งเจ้าชายอาดัมจึงขอให้เธอไปเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับพระองค์แต่มุกตาไม่กล้าตอบตกลงเพราะเธอรู้ความหมายดีว่าชิกหนุ่มหมายถึงต้องการเธอไปเป็นชายานั่นเองเธอจึงดูไปก่อนจนกว่าจะแน่ใจซึ่งชายผู้สูงศักดิ์ก็ไม่ขัดข้องกว่ามุกตาจะยอมตอบตกลงปลงใจจนในที่สุดหญิงสาวที่ชื่อมุกตาบอดี้การ์ดสาวไทยก็ได้ไปเป็นราชินีของเจ้าชายอาดัมสร้างความปลาบปลื้มให้แก่องค์กรและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมากทุกคนดีใจที่เธอได้ดิบได้ดีและมีความสุขไม่ต่างจากมุกตาเธอไม่คิดไม่ฝันว่าความฝันของเธอจะกลายเป็นจริงความฝันที่จะมีเจ้าชายมาเกยและเธอก็ได้เป็นเจ้าหญิงสมใจจบบริบูรณ์ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ